สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเลยจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเนื้อนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกค่ะอิ่มแล้วค่ะเหลือแต่น้ำอร่อยมากเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกค่ะนะคะอร่อยคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแค่นี้นะคะก๋วยเตี๋ยวก็หมดแล้วค่ะเหลือแต่น้ำไม่ซดน้ำค่ะมันเผ็ดบ๊ายบาย